หากเราต้องการยกเลิกการจับคู่ของคอนโทรลเลอร์ Pico 4ให้เราไปที่การตั้งค่าเลือกเมนูคอนโทรลเลอร์จากนั้นให้ทำการยกเลิกคอนโทรลเลอร์ทั้ง2ด้านโดยวิธีคลิกแบบนี้เมื่อคอนโทรลเลอร์ถูกยกเลิกแล้วเราจะใช้หัวของเราเนี่ยในการบังคับโดยสังเกตจากจุดสีเขียวกลางจอแล้วใช้ตัวเพิ่มเสียงในการกดเลือกเมื่อต้องการที่จะจับคู่ใหม่ให้เราทำการติ๊กที่การจับคู่แล้วก็กดปุ่มวงกลมพร้อมกับทริกค้างไว้ประมาณ6วินาทีในลักษณะแบบนี้เห็นว่าคอนโทรลเลอร์จะถูกจับคู่เป็นที่เรียบร้อยเราสามารถจะใช้คอนโทรลเลอร์ชี้แล้วก็จับคู่ไปยังคอนโทรลเลอร์อีกข้างหนึ่งได้แล้วอีกข้างหนึ่งก็ทำในลักษณะเดียวกันกดปุ่มวงกลมแล้วก็กดทริกค้างไว้6วินาทีคอนโทรลเลอร์ก็จะกลับเข้ามาใช้ได้ทั้ง2ข้างเป็นที่เรียบร้อยนี่นะครับเป็นวิธีการยกเลิกการจับคู่และก็การจับคู่คอนโทรลเลอร์ของ Pico 4นั่นเอง